าศหนาวอากาศ เย็นแข็ง แต่เช้าเลย โอ้ยล่องลอยมาเถอะนะโอ้ย เฮ้ยโอ้ สุดยอด มันอะไรกันขนาดนั้นวะเธอบ รรยากาศ โอ้แรงเลยเนี่ยน้อง หมดเลี้ยวหมดแรงใช่นะ นั่งฟัง โอ้ยอีกบ่ ที่บอก สงสารน้องอ่ะโอ้ย ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย การมันเป็นไงโอ้ย โอ้ยทำไมไม่ขังไว้ทางในรู้ไม่ออกมาทำไมเนี่ยมันจะมาคุยกับพี่ๆเขาก็ไม่ได้มาคุยเนี่ย ข้างรักอะไรขนาดนั้น โอ้ข้างรักกันมาก โอ้จะดีเหรอ ไปดิป่ะ เฮ้ยพันเราก็ไปจะได้